สวัสดีครับพบกับทีมงานลุยสารขาดงนะครับเช่นเคยครับวันนี้ครับผมมีนกเขาอีกหนึ่งตัวนะครับที่โดดเด่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอีกหนึ่งตัวครับมานำเสนอนะฮะตัวนี้เป็นนกสองกุกครับสองกุกเสียงกลางไปหาใหญ่อายุดีมากครับตัวนี้เป็นนกต่ออีกตัวหนึ่งนะครับสังเกตสร้อยคอนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือช่วงข้างบนจะถี่มากนะครับข้างล่างค่อยๆเริ่มห่างออกแต่มันจะถี่ขึ้นไปตรงใกล้ๆกับหัวนะฮะอายุ4 ปีเกือบจะ5 ปีแล้วครับตัวนี้อายุดีมากสังเกตขาครับเกล็ดจะเป็นสีขาวๆนะครับก็คือนกมีอายุนะครับเป็นนกสองกุกครับนกต่อครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยนะครับนี่ครับเสียงถ้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับได้นะครับสวยครับนกตัวนี้สองกุกนะครับย้ำนะครับนกสองกุกนะครับท่านไหนที่คอนกสองกุกนะครับเชิญเลยนะครับของดีมีไว้แบ่งครับผมไม่ได้มีไว้กักนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ